สำหรับในหัวข้อแรกที่เราจะมาคุยกันนะครับก็คือการเขียนแผนรายการสอนครับการเขียนแผนรายการสอนเนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดครับของการผลิตรายการสอนที่สำคัญเนี่ยรายการสอนเนี่ยปัจจุบันเราอาจจะได้ยินไม่ใช่แค่รายการโทรทัศน์นะครับยังมีเกี่ยวกับคลิปวิดีโอหรือรูปแบบอื่นๆที่อยู่บนโซเชียลมีเดียให้เราได้เห็นด้วยฉะนั้นพื้นฐานเหล่านี้สำคัญเพื่อให้เราผลิตรายการนี้เป็นไปตามแผนและเป้าหมายที่ต้องการได้คราวนี้เราลองมาดูว่าองค์ประกอบของการเขียนแผนรายการสอนมีอะไรบ้างอันแรกครับก็คือชื่อวิชาเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดครับภาพรวมของเนื้อหาที่เราจะนำเสนอครับให้สอดคล้องและมีความสัมพันธ์กับวิชานั้นๆครับอย่างเช่นวิชาการส่งเสริมการเกษตรเพื่อการพัฒนาอย่างนี้เป็นต้นแสดงว่าเนื้อหาในรายการยังไงก็ต้องเป็นไปตามของการส่งเสริมการเกษตรและมุ่งเน้นของการพัฒนาเป็นหลักใช่ไหมครับอันดับที่2ครับก็คือกลุ่มเป้าหมายหรือระดับชั้นของผู้เรียนผมมีคีย์เวิร์ดครับคือคำว่ากลุ่มเป้าหมายครับบางครั้งเนี่ยการออกแบบรายการดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตของผู้ใช้หรือผู้ชมรายการเป็นหลักเนี่ยก็ทำให้รายการเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรได้เช่นรูปแบบการนำเสนออาจจะบรรยายมากเกินไปขาดการสาธิตหรือขาดกิจกรรมในการนำเสนออย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเราต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเขามีวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์แบบไหนเพื่อให้ผลิตรายการได้ตรงตามความสนใจของเขาครับองค์ประกอบที่สำคัญต่อมาก็คือชื่อรายการครับควรตั้งชื่อรายการให้น่าสนใจครับแล้วทำให้ผู้เรียนเนี่ยจำในเนื้อหานั้นได้ด้วยจากชื่อรายการครับชื่อรายการที่ดีจะดึงดูดผู้เรียนให้สนใจในรายการและสามารถจดจำประเด็นสำคัญของรายการนั้นได้ครับเช่นชื่อรายการของวิชาการส่งเสริมการเกษตรอาจจะมีชื่อรายการว่าบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตรให้รู้ว่าเราจะโฟกัสเกี่ยวกับบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตรหรือยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์ก็คือการเป็นเกษตรกรยุคใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับชื่อรายการที่น่าสนใจก็ทำให้ผู้เรียนจำได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับต่อมานะครับคือรูปแบบของรายการครับรูปแบบของรายการจะเป็นการกำหนดวิธีการนำเสนอรายการว่าจะเป็นไปในทิศทางใดรูปแบบของรายการมีหลากหลายแบบเลยครับอย่างเช่นการบรรยายครับที่จะเอาผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ความรู้กับผู้ชมการสาธิตนะครับจะทำให้ผู้เรียนได้เห็นภาพและปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดได้การสนทนาเป็นการพูดคุยครับหรือรูปแบบสารคดีครับซึ่งจะเป็นการกำหนดภาพรวมของรายการเลยครับโดยการนำเสนอที่หลากหลายแต่ภายใต้เนื้อหาเดียวกันครับสุดท้ายจะเป็นการสัมภาษณ์ก็ได้ที่มีพิธีกรเข้ามาช่วยในการสัมภาษณ์และพุ่งประเด็นเข้าเป้าตามที่ต้องการได้ครับต่อมาเป็นความยาวของรายการครับปัจจุบันการนำเสนอเนื้อหารายการเนี่ยก็มีความยาวแตกต่างกันไปแต่ท้ายสุดก็จะย้อนกลับไปที่กลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเสพสื่อหรือมีการดูสื่อได้นานแค่ไหนนะครับยิ่งปกติเนี่ยอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเวลาในการดูเนี่ยอาจจะใช้ไม่มากฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราอาจจะไม่ได้ทำเป็นรายการยาวๆหากมีหลายประเด็นอาจจะสปลิตหรือแบ่งเป็นตอนๆไปนะครับเป็นรายการสั้นๆสัก 3-5 นาทีเป็นต้นนะครับข้อ6ครับประเด็นที่ 6แล้วคือประเด็นของรายการตรงนี้คือสำคัญมากเลยครับเราตั้งใจว่ารายการนั้นน่ะในช่วงเวลาเท่านั้นเนี่ยต้องการนำเสนออะไรเช่นความหมายหรือความสำคัญนะครับกระบวนการทำงานหรือกรณีศึกษาตรงนี้ประเด็นต้องชัดภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับมาในองค์ประกอบถัดมาครับก็คือแนวคิดคราวนี้พอรู้ประเด็นแล้วก็คือต้องกำหนดคอนเซปต์ว่าในประเด็นที่เรานำเสนอเนี่ยมีคอนเซปต์หรือแนวคิดอย่างไรเช่นความหมายความสำคัญของนักส่งเสริมการเกษตรคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องกำหนดแนวคิดให้ชัดเจนเพื่อเวลานำเสนอเนี่ยก็จะพุ่งไปตามเป้าหมายที่เราต้องการได้หรือกระบวนการทำงานของนักส่งเสริมการเกษตรเป็นเช่นไรใช่ไหมครับแนวคิดก็จะต้องบ่งบอกว่ามีประการใดบ้างมีกี่ข้อมีกี่ขั้นตอนมีกี่ภารกิจอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับองค์ประกอบถัดมาก็คือวัตถุประสงค์ครับตรงนี้แหละเป็นตัวกำหนดเลยว่าเมื่อผู้เรียนได้ชมรายการเราแล้วเนี่ยนะครับจะทำอะไรได้บ้างเช่นสามารถบอกอธิบายบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตรได้หรือบอกอธิบายขั้นตอนหรือภารกิจการทำงานของนักส่งเสริมการเกษตรได้อย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งตรงนี้ผมมีคีย์เวิร์ดเล็กๆครับวัตถุประสงค์ควรจะเป็นวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมเลยครับซึ่งสามารถวัดและประเมินได้เชิงประจักษ์นะครับต่อมาก็คือเขาโครงเรื่องย่อหรือเนื้อหาสรุปครับซึ่งจะช่วยให้ทีมงานได้เห็นภาพรวมของการถ่ายทำครับว่ารายการเราเนี่ยมีจุดประสงค์และนำเสนออย่างไรนะครับประเด็นถัดมาตรงนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมครับผมให้3ข้อเลยก็คือกิจกรรมก่อนชมรายการ
บางครั้งเนี่ยการเรียนในยุคนี้ผู้เรียนอาจจะต้องเตรียมตัวก่อน เพื่อจะได้ศึกษาเนื้อหาจากการชมรายการได้เท่ากันบางครั้งผู้เรียนอาจจะต้องไปอ่านหนังสือหรือไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นการปรับฐานความรู้ให้ผู้เรียนหรือผู้ชมเนี่ยมีความรู้ก่อนชมรายการที่อาจจะให้เนื้อหาที่ประยุกต์มากขึ้นก็ได้กิจกรรมระหว่างชมรายการครับปัจจุบันเนี่ยถ้าการนำเสนอคลิปวิดีโอหรือรายการโทรทัศน์ที่เป็นแบบทางเดียวเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าที่ควรเพราะผู้เรียนหรือผู้ชมในยุคปัจจุบันต้องการสามารถสื่อสารกันแบบ2ทางได้เราอาจจะมีการให้ผู้ชมสามารถทิ้งคำถามระหว่างที่ชมหรือมีแบบฝึกหัดเมื่อชมแล้วสามารถติ๊กตามคำตอบที่ชมได้หรือมีเกมเล่นระหว่างชมรายการซึ่งตรงนี้สำคัญนะครับเพื่อจะเอาผู้เรียนเนี่ยหรือว่าผู้ชมเนี่ยอยู่กับรายการได้ตลอดและสุดท้ายก็คือกิจกรรมหลังชมรายการครับเป็นการประเมินว่าเมื่อชมรายการเสร็จแล้วเนี่ยผู้เรียนประสบความสำเร็จหรือเกิดผลสำลิดในการชมรายการมากแค่ไหนและท้ายที่สุดเลยครับก็คือการประเมินผลครับที่สำคัญตรงนี้เลยนะครับการประเมินผลเนี่ยจะช่วยในการพัฒนารายการครับว่าเมื่อผลิตรายการไปแล้วผู้เรียนเกิดผลสำลิดมากขนาดไหนประเมินทั้งตัวผู้สอนเองการผลิตรายการเองและมีการประเมินผลผู้เรียนด้วยซึ่งการประเมินผลเนี่ยต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมที่เรากำหนดไว้ว่าเมื่อผู้เรียนชมรายการแล้วสามารถทำอย่างที่เรากำหนดวัตถุประสงค์ได้ครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นการวางแผนการผลิตรายการสอนครับในตอนหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ติดตามกันอีกอย่าลืมชมนะครับ